สวัสดีค่ะวันนี้ลงทะเลไปหาปูม้ากับกุ้งขาวมาได้นิดหน่อยก็เลยได้เมนูปูม้าและกุ้งขาวผัดน้ำพริกเผาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้าตั้งกระทะใส่น้ำมันตำด้วยหอมกระเทียมทุบจากนั้นใส่ปูม้าและกุ้งขาวลงไปผัดให้สุกอาหารบ้านๆทำแบบบ้านๆง่ายๆมีอะไรก็ใส่ไปนะคะจากนั้นตามด้วยน้ำพริกเผาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมันหอยปรุงรสให้หวานนำผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันว่าเสร็จจ้าตอนนี้ปูม้าและกุ้งผัดน้ำพริกเผาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาทานข้าวด้วยกันจ้าทุกคน